ถ้าคุณเดินไปถามคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ว่าประเทศไหนในอเมริกาใต้ที่เคยอยากไปทำงานมากที่สุดหลายๆคนจะตอบว่าเวเนซุเอลาซึ่งฟังแล้วอาจจะทำให้คนยุคนี้งงประเทศที่วันนี้ออกข่าวแต่เรื่องเงินเฟ้อระดับล้านเปอร์เซ็นต์คนขาดยาคนหนีออกนอกประเทศเป็นล้านคนต้องกินอาหารจากถังขยะประเทศนั้นเคยเป็นสวรรค์เหรอแต่ไม่ใช่แค่สวรรค์นะมันเคยเป็นประเทศที่เจริญที่สุดในลาตินอเมริกา เป็นซาอุดิอาระเบียแห่งซีกโลกตะวันตก เป็นดินแดนที่คนยุโรปย้ายไปทำงานเพราะเงินเดือนสูงกว่าในบ้านเกิด โรงแรมหรูเต็มเมือง มีไฟฟ้า มีโรงเรียน มีมหาวิทยาลัยที่คนทั่วทวีปอยากมาเรียน และที่โหดกว่านั้นก็คือ มันเป็นประเทศที่ไม่ต้องเก็บภาษีประชาชนมาเกือบครึ่งศตวรรษ เพราะรัฐบาลรวยน้ำมันจนไม่รู้จะทำยังไงกับเงิน ใช่ครับ เรื่องของเวเนซุเอลาคือเรื่องของประเทศที่รวยที่สุดซึ่งกลายเป็นประเทศที่พังเร็วที่สุดในเวลาไม่ถึงอายุของคนหนึ่งคนและการล่มสลายนี้ไม่ได้เกิดจากสงครามไม่ได้เกิดจากภัยพิบัติแต่เกิดจากน้ำมันของขวัญที่กลายเป็นคำสาปของชาติทั้งชาติลองหลับตานึกภาพลอนดอนช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมนึกภาพนิวยอร์กปี 1920 นึกภาพโตเกียวปี 1980 ความคึกคักแบบนั้นเคยเกิดในคารากัสเมืองหลวงของเวเนซุเอลาถนนเต็มไปด้วยรถอเมริกันใหม่ๆร้านเสื้อผ้าหรูร้านต่างๆเริ่มโผล่ขึ้นกลางเมืองอาคารกระจกสูงเป็นระเบียบผู้คนเดินไปทำงานในบริษัทน้ำมันอย่างภาคภูมิใจและเงินเดือนสูงจนคนใช้ชีวิตแบบสบายสไตล์อเมริกาโดยไม่ต้องเป็นประเทศอเมริกาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งเดียวน้ำมันของเวเนซุเอลามีมากที่สุดในโลกแต่ประเทศที่มีน้ำมันมากที่สุดในโลกไม่ได้ชนะเสมอไปบางครั้งมันเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่รวดเร็วที่สุดในยุคปี 1950 ถึง 1980 เวเนซุเอลารวยจนคนติดนิสัยว่ารัฐบาลจะดูแลทุกอย่างไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเก็บออมไม่ต้องกลัวเพราะรายได้จากน้ำมันมากเกินพอที่จะซื้อความสงบความสุขและซื้อความเงียบของประชาชนได้ทั้งประเทศใช้ชีวิตแบบรัฐจ่ายให้หมดค่าไฟฟรีค่ารักษาพยาบาลฟรีมหาวิทยาลัยฟรีน้ำมันลดถูกจนเหมือนได้มาเปล่าๆถ้าคุณเอาเงิน1 บาทไปปั๊มคุณจะได้ค่าน้ำมันกลับมาเยอะพอจะล้างรถได้ทั้งคันและนี่คือจุดเริ่มต้นของนิสัยร่วมชาติที่ทุกคนเชื่อว่าเวเนซุเอลาจะรวยตลอดไปเพราะน้ำมันไม่มีวันหมดและราคาน้ำมันจะสูงตลอดไปแต่โลกไม่ได้ใจดีกับประเทศที่มีแต่ทรัพยากรแต่ไม่มีการวางแผนได้นานขนาดนั้นช่วงต้นยุคปี 1990 ราคาน้ำมันเริ่มตกลงเศรษฐกิจทั้งประเทศดิ่งวูบและนี่คือช่วงที่คนชื่อฮูโกซาเวสปรากฏตัวขึ้นเหมือนพระเอกในหนังฟอร์มยักษ์เขาเป็นอดีตทหารพูดเก่งเขาพูดสิ่งที่คนอยากจะได้ยินพูดมันบนเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์นับหมื่นและเขาให้คำสัญญาที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าน้ำมันคือของประชาชนซาเวสชนะเลือกตั้งในปี 1999 แล้วเขาเริ่มต้นยุคใหม่ของเวเนซุเอลาชาตินิยมการเมืองต่อต้านอเมริกาและสังคมนิยมจับมือกันกลายเป็นพลังที่ประชาชนรักสุดใจเขาเอารายได้จากน้ำมันมาสร้างโครงการช่วยเหลือคนจนแจกอาหารแจกบ้านแจกสวัสดิการทุกอย่างประชาชนรักเขาแบบสุดหัวใจมีบางหมู่บ้านสร้างรูปปั้นเขาไว้ข้างโบสถ์ด้วยซ้ำแต่ปัญหาคือซาเวสเริ่มเปลี่ยนบริษัทน้ำมันต่างชาติจากบริษัทให้กลายเป็นกระเป๋าสตางค์ของรัฐบาลเขาไล่ผู้บริหารเก่าออกหลายพันคนเอาคนของตัวเองเข้าไปแทนทำให้บริษัทเริ่มไม่มีผู้เชี่ยวชาญที่เหลือเพียงพอจะผลิตน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพน้ำมันก็ยังขายได้แต่ทุกปีคุณภาพการบริหารก็แย่ลงเหมือนเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่ทำงานแบบลื่นไหลใน5 ปีแรกแต่เริ่มสั่นเอียดๆในอีก5 ปีถัดมาแต่ในช่วงที่เครื่องจักรยังทำงานอยู่ซาเวสใช้เงินจากน้ำมันทำให้ประเทศดูเหมือนสวรรค์เงินไหลเข้าประเทศมหาศาลเพราะน้ำมันราคาขึ้นเป็นประวัติการณ์เขาแจกเงินแจกโครงการแจกอะไรต่อมิอะไรมากมายจนประเทศดูเหมือนเป็นแบบอย่างของความสำเร็จของสังคมนิยมสายแจกและทั่วโลกก็มองดูเวเนซุเอลาแบบอิจฉาประเทศนี้ใช้ทรัพยากรเพื่อคนจนโดยตรงไม่ใช่เพื่อคนรวยไม่ใช่เพื่อทุนใหญ่แต่เพื่อประชาชนแต่คำถามสำคัญคือแล้วถ้าน้ำมันราคาตกซาเวสเชื่อว่ามันจะไม่ตกเขาเชื่อว่ายุคของเขาจะคงอยู่ตลอดไปและนี่คือจุดเริ่มต้นของความฝันที่กำลังจะพังปี 2013 เขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งคนทั้งประเทศร้องไห้มีการทำการไว้อาลัยระดับชาติและเกิดคำถามว่าใครจะสานต่อสวรรค์ที่เขาสร้างไว้คำตอบคือ
นิโคลัส มาดูโรอดีตคนขับรถบัสที่ซาเวสผลักดันขึ้นมาให้เป็นผู้นำเขาไม่มีเสน่ห์ไม่มีความสามารถแต่มีอย่างหนึ่งความภักดีแบบไม่สั่นคลอนเขารับตำแหน่งท่ามกลางเสียงสะท้อนว่าเขาไม่เหมาะแต่ประชาชนส่วนหนึ่งก็ยังเชื่อในพลังของโครงการแจกอยู่และเหมือนฟ้าฟาดลงกลางเมืองปี 2014 ราคาน้ำมันตกลงยังกับนรกแตกราคาน้ำมันที่เคยทำให้เวเนซุเอลารวยระดับเทพกลายเป็นราคาขาดทุนรายได้ประเทศหายไป 70% ภายใน 6 เดือนเหมือนบริษัทที่รายได้เป็นศูนย์แต่ค่าใช้จ่ายเท่าเดิมจากประเทศที่รวยที่สุดกลายเป็นประเทศที่ยากจนอย่างรวดเร็วเงินไม่มีจะซื้ออาหารไม่มีจะซื้อยาไม่มีจะซ่อมอุปกรณ์ขุดน้ำมันไม่มีจะซื้ออะไหล่ใหม่สำหรับโรงกลั่นไม่มีจ่ายเงินเดือนข้าราชการเมื่อไม่มีเงินมาดูโรพิมพ์เงินเพิ่มและนี่คือจุดเริ่มต้นของนรกเงินเฟ้อเงินเฟ้อที่เวเนซุเอลาไม่ใช่เป็นแบบที่เราเคยเห็นไม่ใช่ราคาขึ้น 10-20% แต่เป็นเงินเฟ้อระดับล้านเปอร์เซ็นต์ต่อปีคุณซื้อไก่1 ตัวต้องหอบเงินเป็นกระสอบเด็กเดินบนถนนที่เต็มไปด้วยเงินเพราะมันไร้ค่าเกินกว่าจะเก็บเป็นเงินสดคนเอาธนบัตรมาทำกระเป๋าทำดอกไม้ทำงานศิลปะเพราะมันมีค่ามากกว่าใช้เป็นเงินจริงซูเปอร์มาร์เก็ตเต็มไปด้วยชั้นว่างเปล่าน้ำตาลน้ำมันของใช้ที่ถือว่าปกติในประเทศอื่นกลายเป็นของล้ำค่าในเวเนซุเอลาคนต้องข้ามพรมแดนไปโคลอมเบียเพื่อซื้อกระดาษชำระคนเป็นแม่ต้องต้มน้ำซุปเปล่าให้ลูกกินเพราะไม่มีเนื้อไม่มีผักไม่มีนมเด็กหลายแสนคนขาดสารอาหารโรงพยาบาลไม่มีไฟไม่มีน้ำไม่มีอุปกรณ์พื้นฐานในการรักษาคนและเมื่อคนอดอยากพวกเขาปะทะกับรัฐบาลมาดูโรใช้ทหารปราบปรามการประท้วงยิงใส่ประชาชนหลายร้อยคนปิดสื่อจับนักข่าวล็อกประกาศเลือกตั้งใหม่เพื่อสืบทอดอำนาจตัวเองการเมืองเริ่มมืดจนเวเนซุเอลากลายเป็นเผด็จการแบบสมบูรณ์ที่มีหน้าตาเหมือนประชาธิปไตยแต่ข้างในเน่าเปื่อยคนกว่า7 ล้านคนหนีออกจากประเทศเดินเท้าข้ามภูเขาไปโคลอมเบียและเปรูหลายคนล้มตายระหว่างทางเด็กบางคนเดินเท้ากว่า200 กิโลเมตรเพื่อหาชีวิตใหม่คนแก่ทิ้งบ้านที่อยู่มาทั้งชีวิตเพราะไม่มีอนาคตหลงเหลืออยู่เลยเมืองหลวงอย่างคารากัสที่เคยสว่างไสวกลายเป็นเมืองมืดบอดขนาดใหญ่ไฟฟ้าดับบ่อยเป็นเรื่องปกติน้ำสะอาดเป็นของหรูหราคนรวยต้องใช้เครื่องปั่นไฟส่วนตัวส่วนคนจนต้องนอนในความมืดเวเนซุเอลาที่เคยเป็นประเทศตัวอย่างของลาตินอเมริกากลายเป็นประเทศที่คนพูดถึงด้วยความกลัวความสงสารและความไม่อยากเชื่อว่านี่คือประเทศที่เคยรวยที่สุดในซีกโลกใต้ประเทศที่พังเพราะ1 เหตุผลพึ่งน้ำมัน 100% และใช้มันผิดวิธีใช้น้ำมันซื้อความจงรักภักดีซื้อเสียงซื้อความสงบแทนที่จะสร้างเศรษฐกิจอื่นน้ำมันเลยกลายเป็นยาที่ทำให้สังคมเสพติดและพอวันหนึ่งน้ำมันหยุดจ่ายยาประเทศทั้งประเทศก็ลงแดงจนพังวันนี้เวเนซุเอลายังคงอยู่ในภาวะล่มสลายเงินโบลิวาร์มีค่าน้อยกว่ากระดาษทิชชู่คนอยู่ได้เพราะดอลลาร์ใต้โต๊ะร้านขายของต้องรับเงินสดแบบต่างประเทศระบบสาธารณสุขแทบไม่มีเหลือและประเทศยังถูกล็อกด้วยการเมืองของมาดูโรที่ไม่ยอมปล่อยมือจากอำนาจเรื่องของเวเนซุเอลาคือคำเตือนระดับโลกว่าทรัพยากรไม่มีทางทำให้ประเทศรุ่งเรืองถ้าการบริหารล้มเหลวและในบางครั้งทรัพยากรอาจเป็นต้นเหตุของการล่มสลายแบบเร็วที่สุดด้วยซ้ำเพราะประเทศที่ไม่มีอะไรอาจพยายามสร้างบางอย่างแต่ประเทศที่มีทรัพยากรเยอะเกินไปมักไม่สร้างอะไรเลยนอกจากความฝันที่ดูสวยงามแต่พังได้ในพริบตาเวเนซุเอลาคือประวัติศาสตร์ที่ยังไม่จบและยังคงเป็นประเทศที่ล่มสลายขณะคนทั่วโลกดูอยู่แบบเรียลไทม์